จุดปล่อยนะครับเพราะว่าพระบาเจ้าพ่อได้ยินพระบาเจ้าแม่โอ้โหสีแกนเอาแล้วไว้อาจารย์เอามาพร้อมกันหัวเพียงหัวขายเพียงใครเดี๋ยวมันดีมาน้อยจะดูไม่ออกจะบอกไม่ได้ทำไหนไม่เป็นว่าใครเป็นใครนางสาวสบายทองร่างน้ำแดงเดี๋ยวแสงยังขึ้นมาเทพราชันเอาด้วยตะเกียรนำไปฟันธงมาแล้วตั้งฟองลำเลยเอาเลยครับเฮโลสารพาครับพี่น้องชาวเรือพ่อแม่ให้มามีเท่าไหร่ใส่เป็นทีบนที่กินมาตามลำน้ำทีไม่มีใครจะอยู่มีใครจะไปแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสมัยของน้องพี่ร่มน้ำสีแดงสีเรือสีประจำมีน้ำว่าดูเลยครับบ้านเกียร์ตะบนถามพัฒนาลงจังหวัดศรีสะเกษร่มน้ำสีแดงวันนี้ต้องมาเปิดวัดใจกับเพจราชันจะเป็นลูกจากบ้านแก้เอาเลยเฮ้ยเรือทั้งสองลำคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างใจต่างคนต่างนี้ไม่ว่าจะเป็นสมัยของประเทศราชันยังหนีกันไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใครใครจะมีบุญสนามจริงใครจะมีสิงสนามต้นเริ่มกองกลุ่มแล้วกองพอได้หรือไม่ได้ถ้าดูสิว่าจะกอดคอได้หรือไม่ถ้าดูคู่นี้แม่ดูยังไงก็ดูไม่ตื่นไม่ทำมาแล้วดูพี่น้องจากบ้านเกียร์ดูพี่น้องจากบ้านใหญ่เอาละครับเริ่มคู่นี้นะครับที่แน่ๆตอนนี้มีอะไรที่แน่ๆตอนนี้เฮ้ยมาทั้งเรื่องใครจะหนีเฮ้ยมาทั้งเรื่องใครจะหนีเอาละจะหนีไปไหนนะเขาจะไม่ทำเขาจะไม่หนีมาจะไม่ดูเด็กแล้วจะเสียมันมีมาคนละนะเขาจะไม่ต้องถ้าเขาจะอะไรอะไรที่คนดีมันจะมาจะทำเป็นอันแทบจะดีจะไม่ต้องดีจะไม่ต้องดีแทบจะดีแล้วก็ไปเรือไหลเข้าเส้นชัยเรือสุดท้ายก็รู้เข้าเส้นชัยเงียบบ้านน้ำสนามมาบ้านหลังคามาเงียบบ้านน้ำติดสนามมาลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวพิเศษระหว่างนางสาวสบายทองร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพราชันครับร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเทพราชัน